รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยช่วง Smart Action สนับสนุนโดย VVP 4x4 Center ไฮโดรซินน้ำมันเครื่องสังเคราะห์มาตรฐานโลก บันไดข้างสไลด์อัจฉริยะ e-board ขับนุ่มเกาะหนึบกับตู่ออโต้เซอร์วิสสุพรรณบุรีตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ D-Fast กล่องเพิ่มสมรรถนะรถยนต์ใบเดียวจบครบทุกฟังก์ชัน CL อะไหล่ยนต์อะไหล่ถูกดีมีประกัน Option 4 Drive สร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่างมีสไตล์ท่านผู้ชมครับ Smart Action ในวันนี้ครับผมมีรถที่เรียกได้ว่าพิเศษอีกคันหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าที่ผ่านมาของรายการปีกว่าๆถ่ายมา 50-60 คันนะครับยังไม่เคยมีรุ่นนี้เลยรุ่นนี้ก็คือ Mazda BT50 Pro ครับเรามาจากเจ้าของรถกันเลยครับสวัสดีครับคุณเปิ้ล สวัสดีครับผม คุณเปิ้ลแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับผมชื่อเปิ้ลนะครับหรือว่าในนามเปิ้ลสายล่อฟ้านะครับ ทำไมถึงสายล่อฟ้าครับ เพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับระบบติดตั้งป้องกันฟ้าผ่าครับ อ๋ออยู่ที่สูงตลอด ถูกต้องครับ และก็มีคติอยู่อย่างหนึ่งห้ามสาบานด้วย ใช่ครับ ใช่ไหมครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปรู้จักเขานะครับทั้งอาชีพการงานแล้วก็รถคันเก่งเขาด้วยครับไปกันเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมได้เวลามารู้จักรถคันนี้กันแล้วนะครับเรามาเริ่มกันที่แน่นอนหน้าสุดการชนหน้าเป็นไงครับตัวนี้ ก็เป็นของสำนักบ้านโป่งครับผมค่ายของ KCC จากบ้านโป่ง ใช่ครับผม ฮะซึ่งดูแล้วค่อนข้างบึกบึนทีเดียว แล้วก็ถอดกันชนเก่าออก ถูกต้องครับ ฮะแล้วตรงนี้นะครับเป็นไลท์บาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นไลท์บาร์ครับเอาไว้เปิด เยอะมาก เวลาเข้าป่า ต้องเน้นว่าเข้าป่าเท่านั้นเนาะ ใช่ค ใน รับ เมืองว่าสมควรอย่างยิ่ง ถูกต้องครับ อันตราย ใช่ครับเพราะ กับ ว่า เพื่อนร่วมทาง ถูกต้องครับ ไฟนี่ไฟหน้าสวยงาม อย่างนี้ไงยังไงฮะเปลี่ยนทั้งโคมเหรอ เปลี่ยนทั้งโคมอันนี้ทำเองขึ้นมาครับ ทำเองเลย ใช่ครับ ยังไงครับเปลี่ยนยังไงบ้าง ก็เราก็ผ่าโคมออกมา แล้วก็เปลี่ยนชุดไฟโปรเจคเตอร์ อ๋อ ใส่เข้าไปลงไปครับ เป็นวงแหวนด้วย ใช่ครับ ฮะสวยงามทีเดียวนะครับขยับไปด้านข้างครับขยับไปด้านข้างนะครับปีโป่ง โป่งล้อใช่ไหมฮะอันนี้ก็เสริมเข้าไป ใช่ครับ เป็นโป่งเย็บแท้ใช่ไหมฮะหรือว่า ไม่แท้ครับ อ๋อไม่ได้เจาะจริงนะครับเรา ครับ ไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวถังนะครับเป็นหมุดหลอกเฉย ใช่ ๆ ค เพื่ รั อบ ความสวยงาม แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มาก ใช่ค ครั รับบ ตัวนี้อยู่ 8 นิ้วครับผม ถึงด้านท้ายครับก็มีการ์ดป้องกันนิดหน่อยนะครับการ์ดปกป้องนิดแล้วก็สวยงามด้วยนะครับกันชน กันชนหลัง เหมือนกันครับผมค่าย KTC จากบ้านโป่งเหมือนกันครับ อ๋อมาด้วยกันเลย ใช่ครับ ไหมฮะทรงก็มาตรฐานนะครับปกป้องด้านข้างด้วย ครับ เผื่อ ผม มีการมอเตอร์ไซค์เข้ามาใกล้ เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็สติ๊กเกอร์ก็ชัดเจนครับนะครับโทรไปได้นะครับสายล่อฟ้านะฮะตามที่เรารู้จักเขาแล้วนะครับว่าเขาทำอะไรมาแล้วก็สติ๊กเกอร์พวกสำนักต่างๆนะครับ
ก่อนที่จะไปช่วงล่างครับ มาเห็นไอ้เจ้านี่น่ารักนี่คืออะไรครับท่อไอเสีย อันนี้ก็เหมือนท่อเสียครับแต่คือผมคือใส่ไอเดียเข้าไปเฉย อ๋อติดล็อกไว้เฉย ติดหลอกไว้เฉ ใช่ ย ไหม ค ฮะ รับ เพราะว่าใช้จริงก็คงอันตรายกับมอเตอร์ไซค์มาก ใช่ นะครับ อันนี้มาช่วงล่างนะฮะแต่นี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้รถค่อนข้างจะสูงทีเดียว ตัวนี้ใส่ชุดยกมา ใช่ครับ เป็นชุดยกกี่นิ้วครับ ตัวนี้จะเป็นชุดยก 6 นิ้ว แต่ของผมจะยกแค่ข้างหน้า 5.5 ด้านหลัง 6 นิ้วครับ ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันค เพ รับ ราะอะไรข้างหลังมันสูงกว่าครับ เพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับผู้รับเหมาต้องเอาไว้บรรทุกของด้วยครับ อ๋อเผื่อบรรทุกใช่ไหมฮะ ใช่ครับ พอบรรทุกเสร็จก็จะบาลานซ์ บาลานซ์กัน พอดีฮะชุดยกนี่เป็นชุดยกของอะไรอะครับ ชุดยกจะเป็นของ Upper ครับสำนักจะอยู่ที่กำแพงเพชร อ๋อกำแพงเพชรนู่นเลย ครับผม นะฮะก็มีมาตรฐานก็คือคานหน้าใช่ไหมฮะตรงปีกนกล่าง ใช่ครับ คานหลังปีกนกล่าง ครับผม นะฮะมาที่ระบบรองรับครับโชคอัพตัวนี้เป็นยังไง ตรงนี้จะเป็น Pro Fender Sub Tank แบบปรับไม่ได้ฮะแต่แล้วผมจะใช้แรงดันลมในการจูน เพื่อเพิ่มความหนึบลดเข้าไป ก็คือเป็นโชคแก๊สที่ ใช่ สามารถเติมแก๊สหรือเอาแก๊สออกได้ตามความต้องการ ใช่ครับ ในการขับขี่ของแต่ละคน ครับผม ใช่ไหมฮะนี่นะครับโปรเฟนเดอร์นะครับแล้วก็สปริงครับ สปริงตัวนี้ผมใช้ของ Standard จะเป็นของ Armada AMX ใช่ครับ อ๋อนะฮะตัวนี้ก็ต้องคือมันปรับระดับได้อยู่แล้วเป็นสตัดปรับ ใช่ เกลี ค ย รั ว บ ถูกไหมฮะที่โชค ใช่ครับ นะครับเราก็สามารถปรับได้เลยความสูง อันนี้ก็คือเซตทั้งเรื่องความสูงแล้วก็ความนุ่มนวล ใช่ ใช่ไหม ครับ ฮะลงตัวตรงนี้พอดี ครับผม ทีนี้ด้านหลังครับด้านหลังนี่เราเป็นยังไงครับ เราที่ว่ายกอะไรนะ6 นิ้ว ครับผม ใช้วิธียกไงครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะยกด้วยที่ก้อนเข้าไปแล้วก็เพิ่มแหนบเข้าไปอีก1 เส้นครับ เดี๋ยวนะครับก้อนรองใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ก้อนรองนี่ก็ประมาณสัก5 นิ้ว ถูกต้องครับ เนาะฮะก็คือรองระหว่างแหนบตับแหนบกับเพลากับเสื้อเพลา ถูกต้องครับ ปกติแล้วแหนบก็จะวางบนเสื้อเพลาอยู่แล้ว ใช่ครับ นะครับทีนี้เราก็เอาก้อนเนี้ยแทรกเป็นตรงกลางเพื่อให้รถสูงขึ้น ครับผม ง่ายๆ เพราะว่าไม่มีการหักเลี้ยวอะเนาะมัน ครั ก็ บ ชิ้นส่วนง่ายหน่อยทีนี้โชคอัพแล้วครับ โชคอัพก็ หลัง จะเป็นของ Pro Fender แบบซับแท่งเหมือนกันครับ แต่ อ๋อ ปรับไม่ได้ เหมือนกัน เหมือนด้านหน้า รุ่ดีว เล กั ยครับใช่ครับ ฮะแต่ว่าหน้าตาของหน้ากระหลังจะต่างกันอยู่แล้ว ใช่ครับ นะใช้สปริงกับใช้แหนบต่างกันอยู่แล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่านะครับว่าคันนี้สมรรถนะจะเป็นยังไงครับ โอ้มันมากครับท่านผู้ชมแหมไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นรถขับเคลื่อน2 ล้อที่สามารถตะลุยไปได้ใกล้เคียงรถขับ 4 ทีเดียวเอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายก็เช่นเคยครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% จากไฮโดรซีนมาฝากคุณเปิ้ลไว้ด้วย ขอบคุณครับผม นะครับครับผมอีกสักครู่พบกันต่อในช่วง Smart Trip ครับ บ๊ายบายครับ Hydrosin Ultimate Synthetic Powerคนก็เก่า รถก็เก่า แต่อะไรไม่เก่าเพราะก็มาที่ CL อะไหล่ยนต์มีอะไรใหม่ทุกชิ้น ทั้งอะไรเครื่องยนต์ อะไรเกียร์ เกียร์ทั้งลูกไส้เกียร์ อะไรช่วงล่างชุดติดตั้งพวงมาลัยพาวเวอร์และ power yeah
โมโลอินเตอร์คูลเลอร์มอเตอร์ปัดน้ำฝนมอเตอร์ยกกระจกถังน้ำมัน CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณ จากประสบการณ์ที่ยาวนานของการเพิ่มสมรรถนะช่วงล่างให้กับรถกระบะรถขับเคลื่อน4ล้อรถตู้และรถอเนกประสงค์นุ่มนวลเกาะหนึบมั่นใจเต็มร้อยเหนือชั้นด้วยระบบช่วงล่างตู่ออโต้เซอร์วิสสุพรรณบุรีพี่มาดอ่ะช่วงล่างไม่ได้เรื่องเลยทำไมไม่ใช่ลูกหมากตองหนึ่งล่ะคะ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งผลิตด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงมั่นใจในประสิทธิภาพสูง ผมมั่นใจลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง ช่วง Smart Trip สนับสนุนโดย VVP 4x4 Center ไฮโดรซินน้ำมันเครื่องสังเคราะห์มาตรฐานโลก บันไดข้างสไลด์อัจฉริยะ e-board ขับนุ่มเกาะหนึบกับตู่ออโต้เซอร์วิสสุพรรณบุรีตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ D-Fast กล่องเพิ่มสมรรถนะรถยนต์ใบเดียวจบครบทุกฟังก์ชัน CL อะไหล่ยนต์อะไหล่ถูกดีมีประกัน Option 4 Drive สร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่างมีสไตล์ เช้าวันนี้ ถ่ายรู อา ป กาศ เล ส ย ดใสนะคะเนี่ย อากาศดีมาก ใช่ค่ะช่วงสมาร์ททิปค่ะ กิฟต์กับน้อง กุ้งเต้นค่ะ ใช่เราเจอกับกุ้งเต้นอีกแล้วนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาที่ อุทยานแห่งชาตินะคะ น้ำตกพาเจริญนั่นเอง ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตามธรรมเนียมเช่นเดิมนะคะน้อง ปกติเราจะต้องมีเจ้าถิ่นค่ะพาเที่ยวพาชม เพราะว่าเจ้าถิ่นนี้จะให้ความรู้ที่ดีกับเรามาก ดีค่ะ ใช่ค่ะจริงๆไม่ใช่เราขี้เกียจจำนิดนึงค่ะไม่ใช่จำไม่ได้สมองปลาทองค่ะคุณผู้ชม เราต้องการไกด์นะคะ นี่ค่ะเรามาหาเจ้าถิ่นกันเลยดีกว่า เย้ ค่ะสวัสดี สวัสดี ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับยินดีครับ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะพี่ ครับ ผมสุรศักดิ์คำปะแก้วนะครับหัวหน้า ตำแหน่ง อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ โอ้โห นี่เราให้หัวหน้า พา เลย ไป นะคะ เลยนะคะ ครับยินดีครับ แล้วด้านในนี่เข้าไปไกลไหมคะพี่ ไม่ไกลครับเดินลงไปตามทางเดินนะครับลงไป ค่ะ ประมาณสัก100 เมตรอย่าง อ๋อ นิดๆนะครับ โอ้ยชิวๆค่ะคุณผู้ช ครั ม บ แบบ สบาย ผู้หญิ ครั ง บ อย่างเราก็เดินได้สบาย ครับ ๆทางก็ไม่ได้แบบ ไม่ โหดอะไร ธุรกัน ใช่ไหม ดาร คะ ครับครับ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีผู้ดูแลนะคะ งั้นอย่างนี้ ไปเลยนะคะ นำเลยครับ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ หืมสดชื่น นี่เป็นอะไรที่รู้สึกชอบมากเลยนะ อากาศดีมากครับประมาณตอนนี้กลางวันก็ประมาณ 15-16 องศาครับสบาย แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวล่ะคะพี่ ก็ไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่ฮะก็ลงมาอีกสัก 2-3 องศาแค่นั้นครับกลางวันก็อากาศเย็นสบายมากครับ จากข้อมูลนี้เขาบอกว่ามีตั้ง 97 ชั้นเลยทีเดียวเหรอคะ ตามที่หัวหน้าคนเก่าท่านได้ขอดไว้นะครับ นับกันยังไง เพราะว่าผม คะเนี่ย ยังไม่เคย แต่เขาบอกว่ามันจะมีหินชั้น หินเล็กหินน้อย ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เลยนับเป็น 97 ชั้น ใช่ครับเป็นน้ำตกที่นับจากท่านหัวหน้าท่านเดิมก็ 97 ชั้นครับ ค่ะ แล้วพิธีกรจะช่วยกันนับก็ได้นะครับ หนูคงต้องการนับอยู่ 97 ที่ เนี่ นี่ ยขอสแตนอยู่ตรงนี้ดีกว่า ค
นี้ฮะป่าด้านบนครับเป็นป่าซับน้ำนะครับป่าซับน้ำน้ำที่ผุดออกมาจากป่านะครับแล้วก็ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับน้ำก็เยอะปีนี้นะครับก็เกิดจากพี่น้องประชาชนเราช่วยกันอนุรักษ์ป่านะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะทั้งด้านบนด้วย ครับ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครับ ที่ ใช่ครับ อนุกษ์อยู่ ด้านบนก็คือป่าต้นน้ำเลยครับ ป่า ครับ ต้นน้ แล้วพอลงมาเนี่ยค่ะก็คือน้ำ ำไหลไปที่ไหนคะ ไหลลงมาไม่ไกลฮะจะมีอ่างเก็บน้ำเก็บไว้นะครับ อ๋อ รักษา มีอ่างเก็บน้ำ เพื่อ ด้วย ไว้ให้กับพี่น้องประชาชนเรา ใช้ อุปโภคบริโภคครับ ว้าวใช้อุปโภค แล้วก็ใช้ทำการเกษตรด้วยครับผม โอ้โหนี่ก็ต้นน้ำจริงๆค่ะ ใช่ค่ะต้องอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยนะคะ ไม่งั้นนี่จะขาดแคลนน้ำกันได้เลยทีเดียวนะคะ เขาก็มาถึงกันแล้วที่ บ่อน้ำร้อนบ้านห้วยน้ำหนักครับ แต่คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนิดนึงเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเทปเนี้ยเราตั้งใจว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่น้ำตกผาเจริญ แต่พี่ปั้นเจ้าถิ่นของเราค่ะ ใจดีมาก แนะนำที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของอุทยานน้ำตกผาเจริญนะครับ ค่ะ ครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวที่แม่สอดค่ะ ก็วิ่งมาเนี่ยจะเจอจุดตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปที่น้ำตกผาเจริญนะคะ ยังไงเราไปดูด้านในกันค่ะ เห็นว่ามีความมหัศจรรย์หลายอย่างอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวไป ตามมา เจอลูก ค่ะ เล่นกัน โอ้ยมันมีน้ำผุดๆตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ครับ ตรงนี้จะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้พิสูจน์เลยได้ไงว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ ถ้ามีเสียงดังนะครับ ครับก็จะมีฟองอากาศผุดเข้ามานะครับ นี่ขึ้นมาปุดๆอุ้ยปุดๆปุดๆขึ้นมาเลยค่ะ นอกจากตรงจุดเนี้ยค่ะยังมีเหมือนกับว่าที่ให้ แช่ ประชาชนไปแช่ เพื่อสุขภาพ หรือว่า ครับ อาบ ผ่อน อย่า ค ง ลา นี้ ย ใช่ไหม ครั คะ บ เพื่อสุขภาพ มีห้องแช่ แช่หน่อยไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องแช่ ไป กันได้ งั้น ครั เรา บ ไปดูกันก่อนดีกว่า ขอบคุณค่ะงั้นไปเลยค่ะไปเลยไปเลย ชิญครับ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ่อที่2นะคะต้องขอขอบคุณพี่ปั้นมากๆเลยที่พาเราไปทั้งน้ำตกพาเจริญแล้วก็มาที่บ่อน้ำร้อนแห่งนี้นะคะนั่นคือบ่อน้ำร้อนน้ำรักนะคะ น้ำนักค่ะพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่ปั้นสยิวนะคะ จะบอกอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ว่าที่เนี่ยค่ะจะมีห้องสำหรับเป็น private อย่างเงี้ยค่ะ กี่ห้องนะคะพี่ มีห้องรวมนะครับสอง ค่ะ ห้องสองห้องนะครับ ค่ะ แล้วมีห้องเล็กอีก4ห้องนะครับ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาพักผ่อนกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้ก็มีที่พักด้วยเหมือนกัน ครับ แต่ก็ต้องโทรมาติดต่อล่วงหน้า ครั ค่ะ บ เพราะว่า ใช่ครับ เต็มแน่นอนค่ะบอกเลยค่ะ มาแบบครอบครัวยังได้เลยนะคะ ใช่ เพราะว่าห้อง ค่ะ ใหญ่มาก มาแช่เพื่อสุขภาพครับ ใช่ค่ะ รับ ก็วันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ กับสถานที่ดีๆ กับธรรมชาติแบบนี้ ให้แบบอนุรักษ์กันเอาไว้นะคะ สุดท้ายขอบคุณพี่ปั้นก่อนเลยค่ะกราบ ขอบคุณ งามๆ ครั ค่ะ บ พี่ค่ะ สวัสดีครับ เย่ เย่เลยละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือเทปนี้นี่กว่าจะมาถึงค่ะ 1,219 โค้ง ค่ะ เมาค่ะคุณน้อง พี่นี่แบบโอ้โห เรานะคะคือผู้พิชิตนะคะ ใช่ค่ะ เขาทีลอซู เพื่ นะ อ คะ คุณผู้ชมค่ะ เราก็ต้องแบบว่าตักตำอะไรนะ ดันด้นบุกทะลุทะลวงมาให้ได้ค่ะสำหรับคืนนี้ค่ะเหนื่อยมากเราก็ ถึงแล้วนะคะ ที่ ตอน พัก นี้ ค่ะ ทีรอซู สู่ ริเวอร์ไซ Riverside ด์ก็ใครเนี่ยค่ะจะมาเที่ยวน้ำตกทีรอซูก็จะมาแวะพักผ่อนกันตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปตะลุยกันต่อค่ะ เดี๋ยวยังไงกุ้งเต้นเป็นหน้าที่น้องดีไหมพาไปรีวิวดูแบบที่พักว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ต้องให้เจ้หนูพักผ่อนก่อน เจ๊ เพราะว่าเจ้ จ คือ ริงๆค่ะ คือผู้พิชิต มึ นะคะ มาก ในวันนี้เดี๋ยวกุ้งเต้นจะพาตลอด คือกุ้ง เอง เต้นหลับตลอดทางค่ะ
เจก็เดย์ตลอดทางดูทางตลอด คึกไง ค่ะ คะคึกสุดท้ายตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวกุ้งเต้นจะเป็นผู้รับผิดชอบพาไปรีวิวสถานที่พักเองค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราต้องไปตามดูกันต่อค่ะว่าบรรยากาศน้ำตกทีลอซูระหว่างทางเนี่ยที่เขาว่าสวยกันนักสวยกันหนาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสัปดาห์หน้าตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้เจไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะคุณ บ๊าย ผู้ช บาย ม ค่ะคุณผู้ชม พี่มาดอ่ะช่วงล่างไม่ได้เรื่องเลยทำไมไม่ใช่ลูกหมากตองหนึ่งล่ะคะ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งผลิตด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงมั่นใจในประสิทธิภาพสูง ผมมั่นใจลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง ต้องการอะไหล่รถยนต์นึกถึงเรา CL อะไหล่ยนต์ เรามีอะไหล่ไว้บริการคุณ เช่น เครื่องเกียร์ช่วงล่างชุดติดตั้งพวงมาลัย Power และ Power เรารับประกันสินค้าทุกชิ้น 6 เดือน สนใจติดต่อ CL อะไหล่ยนต์ครับ จากประสบการณ์ที่ยาวนานของการเพิ่มสมรรถนะช่วงล่างให้กับรถกระบะรถขับเคลื่อน4ล้อรถตู้และรถอเนกประสงค์นุ่มนวลเกาะหนึบมั่นใจเต็มร้อยเหนือชั้นด้วยระบบช่วงล่างตู่ออโต้เซอร์วิสสุพรรณบุรี Hydrosin Ultimate Synthetic Power ช่วง Smart Life สนับสนุนโดย VVP 4x4 Center ไฮโดรซินน้ำมันเครื่องสังเคราะห์มาตรฐานโลก บันไดข้างสไลด์อัจฉริยะ e-board ขับนุ่มเกาะหนึบกับตู่ออโต้เซอร์วิสสุพรรณบุรีตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ D-Fast กล่องเพิ่มสมรรถนะรถยนต์ใบเดียวจบครบทุกฟังก์ชัน CL อะไหล่ยนต์อะไหล่ถูกดีมีประกัน Option 4 Drive สร้างสรรค์ทุกสิ่งอย่างมีสไตล์ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดจัดกิจกรรมท่องเที่ยวสุดพิเศษโดยการพาลูกค้า Honda CR-V ใหม่และก็สื่อมวลชนนะครับเข้าร่วมประสบการณ์การขับขี่ของ Honda CR-V ใหม่บนเส้นทางสู่อารยธรรมแห่งลุ่มน้ำโขง 3 ประเทศได้แก่ไทยกัมพูชาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยการเดินทางในครั้งนี้นะครับเป็นการขับขี่รถ Honda CR-V ใหม่ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบายการเดินทางแบบคาราวานของ Honda CR-V ใหม่ในครั้งนี้ครับเริ่มต้นที่กรุงเทพ
จุดหมายแรกก็คือจังหวัดสระแก้ว ก่อนที่จะข้ามพรมแดนไทยสู่ประเทศกัมพูชา ณ ด่านพรมแดนคลองลึก เพื่อท่องเที่ยวชมโบราณสถานอันเลื่องลือของขอมโบราณ นั่นก็คือปราสาทนครวัดหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกและเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย จุดต่อไปเป็นปราสาทนครธมเมืองเก่าแก่ที่มีปราสาทพระราชวัง แล้วก็ประติมากรรมมันงดงามจำนวนมากนะครับและอีกจุดหนึ่งในดินแดนของกัมพูชาก็คือพีระมิดขอมเกาะแก่ เมืองที่ถูกซ่อนอยู่ในป่ามาเป็นเวลานานที่มีรูปร่างคล้ายกับพีระมิดซึ่งมีบันไดขนาดเล็กตั้งเรียงรายขึ้นไปคล้ายกับถนนสู่สวรรค์วันรุ่งขึ้นของการเดินทางครับขบวนคาราวานของ Honda CR-V ใหม่ก็ได้เดินทางต่อไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมุ่งหน้าสู่แขวงจำปาสักเพื่อชมธรรมชาติที่สวยงามและมรดกโลกที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ได้แก่น้ำตกคอนพระเพ็งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นน้ำตกไนแองการาแห่งเอเชียสถานที่ต่อไปเป็นปราสาทหินวัดภูนะครับเป็นอีกหนึ่งมรดกโลกซึ่งเป็นแห่งที่2ของประเทศลาวที่มีอายุอานามเก่าแก่กว่าปราสาทนครวัดจนกระทั่งมาถึงไร่กาแฟปากซองไฮแลนด์ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟผืนใหญ่ที่สุดในแถบเอเชียมีพื้นที่กว่า 20,000 ไร่นะครับและสมาชิกยังได้ชิมกาแฟระดับพรีเมียมกันที่ไร่กาแฟกันเลยจุดต่อไปเป็นน้ำตกตาดเยืองซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ไหลเป็นลำธารเอื่อยๆก่อนจะตกลงจากหน้าผาสูงมากระทบยังแผ่นดินเบื้องล่างทำให้เกิดเป็นละอองไอน้ำฟุ้งกระจายไปทั่วเรียกได้ว่าขึ้นชื่อทีเดียวสำหรับสปป.ลาวนะครับหลังจากนั้นก็ได้มาทานอาหารกลางวันกันที่น้ำตกตาดฟานซึ่งก็ถือเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศลาวนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพผ่านทางด่านชายแดนสปป.ลาวไทยทางช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีดร.ภาวัฒน์ กันประวิทย์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นภายใต้ชื่ออิดิมิสึและดัฟเน่ในประเทศไทยทุ่มงบการตลาดกว่า200 ล้านบาทเน้นจัดกิจกรรมด้านสปอร์ตมาร์เก็ตติ้งกระตุ้นยอดขายขยายฐานการรับรู้สู่กลุ่มเป้าหมายหลักและเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับสโมสรฟุตบอลชลบุรี FC อย่างเป็นทางการนาน3 ปีตั้งเป้าผลักดันยอดขายให้เติบโตมากกว่า 20%นางสาวจันทภาสายสมรกรรมการผู้จัดการบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่าเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสตรีวัดระฆังอย่างเป็นทางการประจำปี 2560 ถึง 2562 นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจารึกชื่อในทำเนียบ100 ปี 100 คนดีสตรีวัดระฆังในฐานะศิษย์เก่าที่ทำคุณูปการแก่โรงเรียนและจารึกชื่อในทำเนียบรุ่นผลผลิตดีเด่นของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลในรอบ 55 ปีด้านการเมืองและธุรกิจ